สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูตับคั่วพริกแห้งกระเทียมค่ะสำหรับเมนูตับนะคะวันนี้เล็กเลือกใช้ตับหมูค่ะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูตับคั่วพริกแห้งกระเทียมนะคะเริ่มด้วยตับหมูค่ะในส่วนนี้นะคะเล็กใช้ตับหมู300 กรัมค่ะแช่ในน้ำนมสดนะคะทิ้งไว้ประมาณ30 นาทีค่ะตับหมูเนี่ยก็จะมีความนุ่มขึ้นค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำมาผัดกับกระเทียมแล้วก็พริกแห้งค่ะในส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะเริ่มด้วยน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลตบท้ายนะคะโรยด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วเรามาลงมือทำกันเลยเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูตับคั่วพริกแห้งกระเทียมค่ะเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ตับหมูค่ะวันนี้เล็กได้ตับหมูชิ้นประมาณสัก300 กรัมนะคะนำไปแช่นมทิ้งไว้สักประมาณ30 นาทีค่ะก่อนที่เราจะทำอาหารนะคะแล้วเราก็นำไปล้างค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะวันนี้จะหั่นค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าชิ้นจะได้สวยงามใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเล็กจะเอาตับไปจี่ก่อนให้สุกนะคะคือที่บอกว่าเอาไปจี่ก่อนเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะจนเหมือนแบบท่วมตัวตับอะนะคะเพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะเป็นทอดแล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าตับอะถ้าเอาไปทอดก่อนมันจะแข็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เล็กจะเอาไปทำให้เขาสุกก่อนนี่ก็เป็นเมนูทานเล่นได้นะคะทานกับข้าวก็ได้นี่นะคะหลังจากที่เราเอาตับลงไปจี่บนกระทะจนแบบเขาไม่มีเลือดออกมาแล้วนะคะก็ได้ที่ละสีกำลังสวยนะคะเด็กก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะผักไปด้านหนึ่งมีใช้กระเทียมเยอะหน่อยบางคนก็จะเอากระเทียมกับพริกแห้งไปคั่วก่อนก็ได้นะคะให้น้ำมันเจียวของทั้งแบบพริกแห้งแล้วก็ตัวกระเทียมออกมาแล้วก็ถึงค่อยเอาตับลงมาผัดพร้อมกันก็ได้แล้วก็เอาพริกแห้งลงไปนะคะก็ถ้าไม่ได้ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกแห้งไม่ต้องเยอะค่ะประมาณสัก5 เม็ดก็ได้อันนี้เล็กโขลกไปประมาณ10 เม็ดได้ใส่อีกสักหน่อยนะคะเล็กจะปรุงรสเลยนะคะใส่น้ำตาลเล็กน้อยน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะนี่ก็คั่วเลยโอเคได้ที่แล้วนะคะขอเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกนิดนึงจริงๆในสูตรก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแต่อันนี้เล็กอยากใส่ลงไปให้เขามีความหอมหน่อยแล้วก็ต้นหอมค่ะผักชีค่ะ เคล้าให้เข้ากันแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูตับคั่วพริกแห้งกระเทียมนะคะเมนูนี้ค่อนข้างที่จะฉุนหน่อยนะคะเวลาที่เราทำแต่หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเรียกสมาชิกในครอบครัวล้อมวงกันทานข้าวได้เลยค่ะสำหรับอัตราส่วนและวิธีการทำนะคะเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะฉุนมากแต่อร่อยแน่นอน